วัสดีครับผมสกายเองนะครับ คลิปนี้นี่ไม่ว่าชายผู้นี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังมีกระแสโด่งดังมากนะครับเป็นใครอื่นเป็นเขาอื่นไม่ได้ครับนั่นก็คือซุปเปอร์แมนนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นฉบับเวอร์ชั่นของเจมส์กันนะบอกได้เลยว่าโคตรจะน่าดูมากนะผมก็รอที่จะดูนะโอ้โหเป็นเวอร์ชั่นที่ห่างหายไปเลยนะครับกับซุปเปอร์แมนเวอร์ชั่นกางเกงในนะครับโอ้โหเห็นแล้วปี๊ดเลยนะเหมือนการ์ตูนเป๊ะ บอกเลยนะครับโอ้โหไม่รู้จะมีดราม่าอะไรกันนักหนากับเสียงพากย์นะโอ้โหตอนแรกผมก็ตกใจเหมือนกันนะวุ้ยเสียงพากย์ทำไมคล้ายเกย์จังวะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะผมเป็นประเภทที่เปิดใจรับทุกสิ่งนะครับเพื่อให้ศึกษาได้ทุกอย่างนั่นเองนะครับ เรามาวาดกันเลยดีกว่าครับโดยการวาดทรงกลมนะครับมีเส้นตรงหน้าตามีเส้นจมูกแน่นอนคือเส้นตานั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการวาดคิ้วนะครับโอ้โหเสียงมอเตอร์ไซค์อย่างดังนะครับ ซุปเปอร์แมนงานนี้ของผมนี่โคตรจะเดือดมาอันนี้ก็จะเป็นสายตาที่มุ่งมั่นนะครับอ๋องานนี้นี่เสียงก็ต้องเข้มหน่อยนะครับมาแล้วก็ทำการวาดจมูกกันเสียงของซูเปอร์แมนคนล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีปัญหากันเยอะนะครับโดยเฉพาะคุณเอมที่ได้พากย์ไปนะไม่รู้อะไรกันนักหนานะครับซึ่งผมเนี่ยใครจะพากย์ก็เหมือนกันนะเพราะว่าผมปลงแล้วนะ อย่างไรก็ดีนะไม่ว่าจะพากยังไงก็แล้วแต่นะผมขออย่างเดียวนะขอให้เรื่องมันดูแล้วสนุกนะตื่นตาตื่นใจสำหรับเนี่ยเพราะว่าซูเปอร์แมนนี่หลังๆนี่ผมดูแล้วหลับนะเพิ่งจะมาดูว่ามันก็นั่นจะเป็นตอนซูเปอร์แมนตอนที่ล่าสุดอะนะหรือเปล่าวะเอ้ยผมก็ลืมไปแล้วนะเนี่ยแต่ผมชอบเวอร์ชั่นของเฮนรี่คาวิลนะแม่งโคตรเท่อะเออเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสายตาที่มุ่งมั่นนะครับแล้วก็มีปากเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นออกเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหน้าตาแบบกึ่งคนเหมือนนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าวาดแล้วมันเหมือนคนเหมือนหรือเปล่านะเพราะว่ามันค่อนข้างจะวาดยากพอตัวอันนี้ก็คือเส้นหน้าผากนะครับแล้วก็ลากขึ้นไปก็เป็นเส้นโค้งของหัวนะครับแต่สไตล์ผมก็ยังวาดโค้งเหมือนเดิมนะใช้ได้เหมือนกันหมดนะอ่า เวอร์ชั่นของอเมริกาก็จะดูแบบค่อนข้างจะกับเป็นการ์ตูนอเมริกาเนี่ยมันจะดูค่อนข้างจะดุดันนะหน้าตาแบบจะสมจริงกึ่งคนเหมือนซึ่งสไตล์นี้ก็จะมีเอกลักษณ์พอตัวนะมาต่อไปผมก็จะวาดเอกลักษณ์ของซูเปอร์แมนนะครับเอกลักษณ์ของซูเปอร์แมนนี่ก็จะเป็นแบบอะไรเขาเรียกว่าทรงผมยุยๆเซอร์ยุยๆตรงหน้ามีอยู่เส้นหนึ่งนะ ผมก็ไม่รู้มันเริ่มมาจากอะไรนะไอ้ยุ้ยๆตรงนี้ มาแล้วก็ทรงผมก็เรียบๆนะคือจริงๆนี่เรื่องราวของซูเปอร์แมนนี่ผมจำได้ภาคไหนก็ไม่รู้อ่ะที่มันจะตลกอ่ะผมจำได้เพราะมันตลกนะมีอยู่ช่วงหนึ่งคือมันจะต้องสลับตัวระหว่างคาร์เคนกับซูเปอร์แมนอ่ะสับไปสับมา เห็นแล้วยังเหนื่อยแทนเลย มันก็เป็นมุกตลกดีนะตอนนั้นอ่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้กลับไปแล้วดูแล้วตลกหรือเปล่าเพราะมันนานมากแล้วนะผมจำไม่ได้แล้วเป็นซูเปอร์แมนพักหน่อยนะอ่าส่วนนี้เป็นเวอร์ชั่นของสกายนะนี่ก็ริ้วๆทรงผมสักหน่อยนะครับแหมหวีเป๋ให้มันเท่เลยเนี่ยจริงๆก็ดัดเสียงก็เหนื่อยเหมือนกันนะไม่รู้เสียงผมจะเป็นเสียงเกเรหรือเปล่านะ เพราะตามหลักแล้วเสียงผมก็ไม่ได้เป็นเสียงประเภทเสียงหล่อสักเท่าไหร่นะมันเสียงออกแบบทะเลนน่ะนี่จัดมาว่าซูเปอร์แมนไม่ได้ครับมันจะต้องเข้มหน่อยนี่ปากอมยิ้มนิดนึงดูแล้วเหมือนตัวโกงนิดๆครับโอ้โหแล้วต่อไปนี่ก็คืออนาโตมีอนาถาครับอันนี้ก็เป็นเส้นไหปลาร้านั่นเองแล้วก็ลากมาเป็นเส้นบาลานซ์นะตรงๆเลยตรงๆนะไม่ใช่ตุงๆนะ ต่อไปก็จะเป็นเนี่ยอกผายไหล่ผึ่งนะเราไม่จำเป็นต้องวาดเป็นก้อนๆเต้าหู้ก็ได้นะมันแล้วแต่จินตนาการของเรานะอยากให้มันทรงยังไงนะดูเส้นบาลานซ์เป็นหลักนะแล้วเส้นแนวนอนคือเส้นเอวเส้นแนวนอนล่างสุดก็เป็นเส้นสะโพกนะแล้วก็เติมกอกนอนกางเกงในนะนี่สามเหลี่ยมหัวทิ่มให้มันได้รูปให้ได้สัดส่วนนะขาผมก็หนีบเลยนะแบบท่าหนีบไข่นะเนี่ยหนีบอย่างนี้เลยนะท่าหนีบไข่เพราะผมขี้เกียจอ้าขานะเดี๋ยวไข่จะปลิ้น นี่โอเคนี่
อ่าอันนี้ผมวาดยืนกับหลอดอะไรวะหลอดไฟหลอดไฟไข่ใหญ่ไฟสว่างอะไรเนี่ยโอ้โหชื่อก็เรียกยากนะมีวางใกล้ๆกันเลยนะครับอ่ามันเหมือนเป็นคู่ปรับกันเลยตอนนี้อันนี้ก็เป็นกล้ามหน้าอกไม่ใช่เป็นหน้าอกนะครับอย่างแน่นแล้วก็เติมแผงคอใหญ่ๆกว้างๆซูเปอร์แมนเนี่ยแต่ก่อนนี่ผมก็ดูว่ามันเท่มันเป็นฮีโร่นะแต่พอมาดูช่วงหนึ่งนะผมรู้สึกว่าแม่งโคตรโกงอ่ะคนบ้าอะไรนะแม่งทรงพลังทุกอย่างนะยิงแสงที่ตาได้เป่าปากออกมาก็เป็นน้ำแข็งได้ตาเป็นเลเซอร์โอ้โหแล้วพลังนี่เขาเรียกว่าสามารถอะไรอะสามารถจะยกของหนักๆอย่างโลกยังได้เลยมั้งเนี่ยแล้วก็บินได้โคตรเร็วอีกโอ้โหอันนี้ผมรู้สึกว่าวาดมือไม่ค่อยดีนะไม่ได้แล้วมันเป็นชนกับไอหลอดไฟ เดี๋ยวหลอดไฟมันช็อตเอาไม่ได้ต้องลบทิ้งเอาใหม่กระเถิบมาก็ได้ครับเอาประมาณไหนดีตรงนี้ก็พอแล้วไม่ต้องยาวมากการวาดมือผมก็จะวาดแบบอย่างนี้เลยนะครับเราไม่จะเป็นต้องยึดติดว่ามือเรามันจะเบี้ยวมันจะไม่สวยอะไรก็ช่างมันนะครับสายลวกมันไม่ต้องต้องสนใจอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าลวกก็คือก็ตามชื่อเลยนะเพราะมันลวกลวกฉะนั้นก็คือแปลว่าไม่ค่อยเอาจริงนะนี่วัดแบบเล่นๆเอาฮาครับนี่ขนาดภาคไทยมันยังเอาฮากันเลยนะฉะนั้นการวาดรูปเราไม่ต้องซีเรียสนะแล้วก็เอาฮาเหมือนกันนี่แต่ให้มันดูดีหน่อยนะผมพยายามวาดไม่ให้มันดูเกเรนะนี่ฟืบโอ้โหนี่กะโค้งครับเอาให้มันเท้าเซลดีกว่าโอ้โหอย่างรอเป็นไงครับดูแค่ทรงอย่างเท่มาพอเราได้โครงอนาโตมีแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ใช่สิ่งที่สำคัญดิต่อจากนี้ก็จะเป็นการวาดแบบง่ายที่สุดแล้วนั่นก็คือการแต่งเติมดีเทลรายละเอียดนั่นเองนี่เราก็ลากเลยนะครับจุดเด่นของซุปเปอร์แมนแบบเต็มๆเลยนะนั่นก็คือสัญลักษณ์พี่ซุปนะครับนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว S นะครับผมจำได้ว่ามันบอกมันไม่ใช่ตัว S นะแต่มันเป็นสัญลักษณ์ที่แปลว่าเป็นความหวังนะแต่สำหรับชาวโลกมันคือตัว S มันคือซูเปอร์แปลว่าโคตรโกงนะเฮ้ยแต่ผมชอบตัวร้ายลูเทอร์เล็กภาคนี้ว่ะเห็นมันบอกว่าทำไมเราต้องไปพึ่งไอสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีพลังมหาศาลนะมนุษย์เราควรจะเอ่อช่วยเหลือและพัฒนาตัวเองนะไม่ได้มัวแต่พึ่งกับไอพวกเอเลี่ยนที่มีพลังนะมันก็จริงว่ะมันมันรู้สึกได้แง่คิดที่ค่อนข้างดีมากนะสำหรับหนังของเจมส์กันนะโอ้โหอยากดูเต็มแก่เลยผมอะตอนนี้ผมทนไม่ไหวแล้วเลยต้องวาดพี่ซุปก่อน นี่คือสัญลักษณ์ตัว S นะครับนี่ต้องโค้งอย่างนี้ครับเฟี้ยวๆอันนี้ผมไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ตัว X แบบปี2025นะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ตัว S แบบคอมิกนะเท่ๆโอ้จริงๆแม่งเหมือนรอเรือเลยวะ โอเคก็เหมาะดีนะผมเป็นคนไทยนะครับฉะนั้นสัญลักษณ์ตัวนี้อาจจะเป็นรอเรือก็เป็นได้มาแล้วก็วาดกล้ามหน้าอกแบบแน่นๆนะแน่นฟิตเป๊ะเลยนะดูโอ้โหส่วนสัญลักษณ์ซุปเปอร์แมนนี่เพื่อนๆก็ไปวาดเส้นให้มันติดกันนะนี่ผมอาจจะวาดไม่ค่อยติดกันนะช่างมันนะเพราะว่าผมจะต้องไปตัดเส้นอีกรอบหนึ่งนะซึ่งผมก็คือขี้เกียจวาดให้มันเต็มๆนะเดี๋ยวมันต้องไปลบอยู่ดีนะมันเปลืองยางลบนะครับเพราะผมเป็นสายลวกที่ชอบประหยัดนะเราได้โครงของบอดี้แล้วจากนั้นเราก็ทำการวาดอะไรวะซิกแพคนี่วาดเป็นโครงก่อนเอาให้มันแน่นๆเลยครับเนี่ยปื้อไปนี่ใครจะว่าเป็นท้องแมงสาบก็ได้นะมันก็จะล่ำๆอย่างนี้เลยโอ้โหนี่อาจจะเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยช่างมันนะเพื่อนๆก็อย่าไปทำให้มันเบี้ยวนะของผมนี่แม่งเบี้ยวเลยเดี๋ยวเอามาผมต้องการให้มันบึกล่ำนะครับนี่ประมาณนี้เลย
จัดมานี่ตรงนี้ก็จะแบบเป็นดีเทลขีดๆเป็นกล้ามนะครับซึ่งมักไหนเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ขีดไปเลยนะเวลาเราวาดฮาๆเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปยึดติดกับความสมจริงสมจังนะคนเราเนี่ยมันไม่ได้แบบโอ้โหมาถึงอยากจะวาดรูปแล้วมันก็เก่งเลยเป็นเลยนี่มันเป็นไปไม่ได้นะเราอย่าไปฝืนธรรมชาติมันนะเราขอแค่ให้วาดให้มันแบบสนุกเพลิดเพลินอะไรผิดอะไรเบี้ยวก็ช่างหัวมันนะก็อย่าไปสนใจมากนะขอให้เราวาดให้มันแบบให้มันตราตรึงให้มันดูทรงพลังให้มันอิมแพคแค่นี้เราก็โอ้โหเจ๋งแล้วครับจากนั้นถ้าเรายิ่งไปศึกษามันก็จะยิ่งสมจริงสมจังของมันเองนะเราไม่ต้องไปซีเรียสนะอาศัยหลักการวาดเยอะๆเรียนรู้ข้อผิดพลาดเดี๋ยวมันก็จะเก่งขึ้นนะซุปเปอร์แมนยังต้องเรียนรู้เลยอ่ะเนี่ยดูยังลบผมก็ไม่ค่อยมีคุณภาพนะลบทีก็ดำเมี่ยมเลยอ่ะเนี่ยผมก็เสริมไปนะเนี่ยทำให้มันแบบโอ้โหดูดิเส้นอะไรก็ไม่รู้นะเติมอย่างมั่วแต่ออกมาดูแล้วโคตรเท่เป็นไงเล่าโอ้โหมันดูแบบโอ้โหเนี่ยเป็นไงครับอ๋อขนาดกระดาษดำๆแล้วนี่มันได้ฟิลอะแล้วนี่คือเข็มขัดนะซูเปอร์แมนมีเข็มขัดนี่ลายอย่างนี้แล้วกันลายขีดลายง่ายๆไม่ต้องเว้าเยอะนะครับขีดเลยเชิกแล้วตรงนี้ก็2 เส้นพอดูครับเนี่ยแค่นี้ก็มีมิติแล้วโอ้โหดูเข็มขัดมาแล้วก็มาวาดนะครับไอ้ตรงนี้นี่ผมก็เอาตามแบบซูเปอร์แมนปี2025เลยนะซูเปอร์แมนใส่กางเกงในนะครับนี่ก็วาดมันเลยครับค่อยๆวาดนะครับเวลาเราวาดตรงเป้านี่เราไม่จำเป็นต้องวาดให้มันแหลมๆนะพวกการวาดแหลมๆมันไม่ใช่แล้วนะเราต้องวาดให้มันโค้งมนนะเนี่ยลักษณะอย่างนี้เลยวาดอย่างนี้ปุ๊บเสร็จอย่าบอกว่าไข่ตุงนะแค่มันใหญ่เท่านั้นเองนะแม่งใหญ่จริงว่ะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะพิจารณาผมก็อย่าไปเน้นมันมากนะครับแล้วก็วาดน่องขานะครับนี่แบบปลีเลยนี่อย่างนี้ครับวาดให้มันย้อยๆเลยนะครับเนื่องจากว่าผมวาดไทย Attack on Titan มานะวาด Anatomy ซะจนนี่ครับกล้ามมันเป็นล่ำๆเลยนะครับถ้าใครเพื่อนๆสนใจจะฝึก Anatomy กล้ามใหญ่ๆนี่ให้ไปดู Attack on Titan ที่ผมเพิ่งวาดไปนะโอ้โหแต่ละตัวนี่กล้ามแน่นๆนะดูดิวาดซะจนซูเปอร์แมนผมขานี่เป็นอย่างนี้เลยอะแล้วนี่ใส่รองเท้าถุงเท้าสีดเลยครับเห็นไหมครับโอ้โหขออนุญาตไปเปลี่ยนไส้ก่อนโอ้โหดูครับไส้ดินสอกดมันทำผมเสียเซลล์เลยครับกำลังวาดเพลินๆแม่ดันมาหมดซะก่อนครับมาเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับนี่มาวาดใหม่การวาดรูปนี่กำลังเพลินๆนี่มันชอบมีอุปสรรคนะครับทำให้ผมนี่ต้องหยุดคลิปกลางคันนะครับโอ้โหอารมณ์มูดผมที่เสียไปเยอะมากเลยนะกำลังได้ฟิลเลยว้าอันนี้คือหัวเข่านะครับเห็นไหมแยกมานิดนึงนะให้มันเห็นว่าหัวเข่ามันโผล่ออกมานี่โอ้โหดูท่าครับดูท่ายืนเบียดอย่างนี้มันแบบให้ไข่มันดันขึ้นเลยว่ะไม่รู้มันจะเป็นไข่ดันหรือเปล่านะท่านี้โอ้โหดูครับเป็นไงเล่าผมว่าภาพนี้นี่เพื่อนๆอาจจะวาดตามยากมากนะเพราะว่าซูเปอร์แมนเวอร์ชันของสกายนี่มันจะแบบค่อนข้างจะทรงพลังนะไม่มีใครที่จะวาดตามได้ง่ายๆนะแต่ถ้าใครวาดตามได้นี่ก็ส่งมาให้ผมดูได้นะโดยการแอดคำว่าแอดสกายไนท์นะถ้าเพื่อนๆแอดสกายไนท์นี่ผมก็สามารถที่จะเห็นภาพที่ทุกคนวาดแล้วก็เซฟแล้วก็ลงช่องตัวเองนะแล้วผมก็สามารถจะตามไปดูได้นะเนี่ยผมอยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนๆจะวาดได้ทรงพลังมากกว่าผมหรือเปล่านะมันไม่ได้เกี่ยวกับความสวยนะมันเกี่ยวกับว่าวาดแล้วมันทรงพลังหรือเปล่าดูของผมเนี่ยโคตรใหญ่นะทรงพลังมากดูกล้ามแน่นนะครับไม่ใช่ไข่ใหญ่นะครับหมายถึงว่ากล้ามมันใหญ่เนี่ยนี่แล้วนิ้วมันก็มีสามข้อนะครับเนี่ยข้อนี้มันมี3 ข้อนะครับปึ๊บ1
2แล้วก็3นะครับเหมือนไส้กรอกนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นนิ้วมือนะครับนี่แล้วก็เติมเล็บไปอ๋อฮะประมาณนี้เลยครับดูเป็นไงครับนิ้วอาจจะดูแปลกๆหน่อยไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเท่นะครับนี่ทำมือแบบมึงมาแน่จริงมึงมานี่ โคตรโหดเติมสัดส่วนวโค้งว้าวไปโอ้โหดูครับมาเหลืออีกแขนอีกข้างหนึ่งเนี่ยเริ่มจะสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วความเดือดมันก็ยิ่งแบบทวีคูณครับนี่กล้ามวาดให้มันปีๆแน่นๆโค้งๆครับพยายามเล่นเส้นโค้งๆเอาไว้นะมันจะแบบโอ้โหเนี่ยซีดเลยครับเอาประสบการณ์ทั้งหมดที่วาดนักกล้ามนักมวยปั้มมาครับจัดเลยนี่ข้อศอกล่างลงมาอันนี้ก็คือแขนมันก็จะเท้าสะเอวครับเท้าสะเอวก็อย่างนี้เลยครับง่ายๆนี่ข้อกระดูกเติมไปสั้นๆอย่างนี้โอเคหือโอ้โหอย่างเท่ครับเป็นไงอ่ะโอ้โหวาดมั่วๆดันออกมาสวยเฉยนี่ก็คือผ้าคลุมนะซูเปอร์แมนมีเอกลักษณ์ทางผ้าคลุมนะครับแต่ผ้าคลุมของผมขอสั้นๆแค่นี้พอนะครับเพราะว่าผมต้องเอาไปลงสีนะมันโคตรเปลืองนะผมขอสั้นแค่นี้พอ นี่แค่นี้ก็เท่อยู่นะผมยังไม่เคยเห็นซูเปอร์แมนคนไหนที่มีผ้าคลุมสั้นนะนี่เวอร์ชันสกายนี่แหละจะเป็นซูเปอร์แมนตัวแรกที่ผ้าคลุมสั้นเพราะว่ามันต้องประหยัดสีนั่นเองโอ้โหยังหล่อผิวพี่ซุปหล่อเท่เกเรด้วยบลัชอ่อนๆเสริมครีมเบสเพิ่มความแข็งแกร่งของผิวซุปเปอร์แมนตัวจริงแซมเงาออเรนจ์ให้เฉียบคมตามร่องหลืบซอกซอยแต้มความเป็นลูกผู้ชายตัวตึงผิวเข้มด้วยบราวน์เข็มขัดสะดุดลูกตาจนเป้าแทบตุงด้วยโกลด์เคลือบออเรนจ์ให้เงางามแพลวๆแล้วเลงคิงฟิชบูขูดให้มีมิติพิศวงถมเซเลเดนบูโดยอย่าลืมเว้นแสงขาวเป็นหย่อมๆให้เด่นชัดแต่ต้องเว้นขาวให้มันเนียนอย่าให้ใครจับได้ว่าเราประหยัดสีขัดเงาด้วยเชสนัทจนเด่นตุงไข่ดันแทบปลิ้นขัดจรวดให้มีพลังซุปเปอร์ด้วยโคตรออเรนจ์กกนซุปเปอร์แมนโดดเด่นใหญ่เท่ทรงพลังด้วยเรดแรงรีดทรงผมลุกยังหล่อเท่ด้วยสีเวนไดบราวน์เชดโดโคตรทรงพลังแกจะทำอะไรกับซันลูท่าแผนของแกไม่สำเร็จแน่เก็บกวาดให้หมดโชคดีแล้วกันลองดูสิบิ๊กบลูรัดเข็มขัดมันเลือกเขาปล่อยให้ ก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรัก ฉันกลัวเป็น